สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราจะมาบอกถึงวิธีการขับขี่ในประเทศฝรั่งเศสโดยอ้างอิงจากข้อมูลปีคศ2022นะคะแหล่งข้อมูลก็จะมาจากโรงเรียนสอนขับรถที่ไปเรียนมานะคะหนังสือหลายเล่มมากๆเลยค่ะซึ่งเป็นหนังสือของปี2022นะคะก่อนรับชมนะคะช่วยกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอใหม่ๆที่ตั้งใจทำมาให้รับชมนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่งนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของเอกสารในการขับขี่สิ่งจำเป็นที่ต้องมีในรถเบอร์โทรที่ควรรู้รถที่เราต้องให้ทางกฎสำคัญของการให้ทางและทางหลักเมื่อมาขับรถที่ฝรั่งเศสค่ะการขับรถที่ฝรั่งเศสนะคะเป็นการขับรถที่พวงมาลัยเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะคะในขณะที่เมืองไทยเนี่ยพวงมาลัยและคนขับจะอยู่ด้านขวา ซึ่งการขับรถที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีกฎที่ชัดเจนค่ะ ก่อนจะเริ่มขับเราก็มาสำรวจเอกสารและสิ่งจำเป็นที่ต้องมีในรถกันก่อนนะคะ 1. ใบขับขี่อาจจะใช้เป็นใบขับขี่ฝรั่งเศสหรือใบขับขี่สากลประเทศไทยก็ได้ โดยถ้าเรามาวีซ่าระยะยาวนะคะสามารถใช้ใบขับขี่สากลประเทศไทยได้1ปีเท่านั้นค่ะย้ำนะคะว่านี่เราพูดถึงใบขับขี่สากลประเทศไทยถ้าเป็นใบขับขี่ของประเทศอื่นเนี่ยต้องเข้าไปเช็คนะคะในเช็คลิสต์ว่าสามารถขอแลกเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ฝรั่งเศสได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเป็นใบขับขี่สากลประเทศไทยนะคะภายใน1ปีเนี่ยเราก็ต้องทำการเรียนแล้วก็สอบใบขับขี่ฝรั่งเศสนะคะสำหรับคนที่เพิ่งสอบใบขับขี่ฝรั่งเศสผ่านสามารถใช้ผลคะแนนสอบหรือ Certificat d'examen de permis de conduire ในระหว่างรอใบขับขี่จริงได้4เดือนหลังจากวันที่ได้รับผลค่ะ เอกสารที่2ที่สำคัญนะคะและเราต้องมีติดรถไว้นะคะก็คือ Certificat d'assurance หรือใบประกันรถนะคะซึ่งจะเสียบไว้หน้ารถค่ะโดยการประกันเนี่ยก็จะมีหลายชั้นมากเลยนะคะก็คือขั้นต่ำเนี่ยเราจะต้องมีการประกันชั้น3นะคะหรือเรียกว่า l'assurance auto hautière นะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ว่าเป็น garantie responsabilité civile นะคะเอ่อ แต่มันก็จะมีหลายหลายชั้นน่ะนะคะในการทำการประกันนะคะแล้วก็อาจจะมีLa Garantie tout risque ก็คือเป็นการประกันแบบครอบคลุมทั้งหมดนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้การประกันแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าในยุโรปเนี่ยมีค่าซ่อมที่ราคาสูงมากค่ะสำหรับใบประกันรถเนี่ยนะคะเราจะต้องไม่ลืมที่จะติดไว้ที่หน้ากระจกนะคะเพราะไม่งั้นถ้าตำรวจเรียกแล้วเราไม่สามารถโชว์ได้เนี่ย โทษปรับสูงสุดอยู่ที่135 ยูโรเลยนะคะเอกสารที่3นะคะที่เราต้องมีติดตัวไปด้วยเลยก็คือใบทะเบียนรถค่ะหรือเรียกว่า Certificat d'immatriculation หรือ Carte Grise นะคะซึ่งก็จะมีรายละเอียดอาทิเช่นทางด้านบนนะคะจะบอกถึงรุ่นรถชื่อแล้วก็ที่อยู่เจ้าของรถนะคะมีการบอกถึงน้ำหนักบรรทุกสูงสุดที่อนุญาตนะคะหรือที่เราเรียกย่อๆว่า PTAC นะคะ Poids Total Autorisé en Charge ซึ่งถ้าน้ำหนักเกินกว่านี้นะคะจะทำให้ควบคุมรถได้ยากแล้วก็ส่งผลต่อสมรรถนะระบบเบรกนะคะน้ำหนักนี้เนี่ยรวมน้ำหนักรถด้วยฉะนั้นให้เราหักลบกับน้ำหนักเจเอิงนะคะ Poids à vide national ก็จะได้น้ำหนักบรรทุกสูงสุดสุทธิค่ะ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีก1อันนะคะก็คือข้อ X เอิงนะคะตัวนี้จะบอกถึงเช็ควันที่เสียภาษีในรอบถัดไปค่ะเอกสาร3ใบข้างต้นนี้ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าไม่พกนะคะโดนปรับ11ยูโรนะคะเป็นมาตรฐานนะคะแล้วก็เราต้องนำไปโชว์ภายใน5วันนะคะ โดยที่โทษปรับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่135ยูโรเลยค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมพกไปด้วยนะคะลำดับถัดมานะคะก็คือสติกเกอร์ที่เราควรจะมีติดรถเมื่อเราต้องขับเข้าไปในเมืองใหญ่หรือเขตมลภาวะสูงนะคะ โดยสติกเกอร์นี้เนี่ยไม่บังคับค่ะว่าจะต้องมีนะคะก็คือสติกเกอร์ Certificat Qualité de l'air นะคะ โดยตัวเลขน้อยนี้จะแสดงถึงค่ามลภาวะที่ถูกปล่อยออกมาต่ำค่ะ สามารถดูรายละเอียดโซนต่างๆได้นะคะ เช่นโซน ZCR
นะคะ ZBRD เป็นต้นนะคะลำดับถัดมานะคะก็คือใบรายงานอุบัติเหตุค่ะหรือเรียกว่ากองสตาร์อามิอาบนะคะตัวนี้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องปริ้นติดรถไว้นะคะก็หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะเราจะต้องส่งรายงานตัวนี้ต่อบริษัทประกันภายใน5วันทำการนะคะและในกรณีที่รถหายเนี่ยก็จะต้องส่งภายใน2วันค่ะอุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถนะคะหากถูกเรียกตรวจ 1. เสื้อสะท้อนแสงค่ะเสื้อสะท้อนแสงเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้ที่ช่องเก็บของด้านหน้าในรถนะคะเพราะหากเกิดอุบัติเหตุจะสามารถสวมใส่ลงจากรถได้เลยนะคะ 2. ไฟสามเหลี่ยมจราจรค่ะโดยเมื่อเกิดอุบัติเหตุให้วางห่างจากรถ30 เมตรค่ะสำหรับเบอร์โทรฉุกเฉินนะคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเราก็สามารถโทรได้ที่เบอร์15ซามู18ปอมปิเย่17 police นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะสามารถโทรเบอร์ฉุกเฉินนี้ได้นะคะทั่วยุโรปเลยก็คือเบอร์112ค่ะแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างรถที่เป็น priority ของฝรั่งเศสค่ะนั่นก็หมายความว่าเมื่อเราเห็นรถต่อไปนี้นะคะเราจะต้องหลีกให้ทางเขานะคะนั่นก็คือมีรถของดวน police ซามูแล้วก็ปอมปิเย่ค่ะกฎสำคัญของการขับรถในฝรั่งเศสค่ะผู้ขับขี่จะต้องพยายามขับรถให้อยู่ในเลนขวาสุดเสมอนะคะถ้าต้องทำการแซงหลังจากทำการแซงแล้วก็จะต้องกลับมาอยู่ที่เลนขวาเหมือนเดิมค่ะกฎสำคัญของการขับรถนะคะมีดังนี้ 1. ดูจากสัญญาณไฟจราจรนะคะสีเขียวสีเหลืองสีแดง 2ก็คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะมีป้ายบอกว่าถนนที่เราขับอยู่เป็นทางหลักนะคะถ้าเป็นทางหลักเนี่ยถนนด้านขวาและซ้ายจะต้องหยุดให้ทางเรานะคะแต่ในทางตรงข้ามถ้าเราไม่ใช่ทางหลักเราจะต้องหยุดแล้วก็ให้ถนนที่เป็นทางหลักไปก่อนค่ะป้ายบอกว่าขณะนี้อยู่บนทางหลักหรือไม่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ป้ายนะคะ1นะคะก็คือป้ายสีเหลืองถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้แปลว่าเราเนี่ยเป็นทางหลักนะคะ ไปจนกว่าจะเจอสัญลักษณ์แบบเดียวกันแต่ถูกขีดค่าค่ะ 2. ป้ายสามเหลี่ยมสีแดงแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้เนี่ยแปลว่าเป็นทางหลัก แต่ว่าไม่ใช่ทั้งถนนนะคะ แค่ถึง intersection หรือถึงทางแยกถัดไปเท่านั้น แล้วก็ป้ายสุดท้ายค่ะที่เป็นลูกศรนี้จะเห็นได้ว่าเราเป็นทางหลักเพราะว่าลูกศรในฝั่งของเราเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าค่ะซึ่งถ้าเจอป้ายนี้หมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องหยุดให้ทางรถของฝั่งทางหลักขับไปจนหมดก่อนนะคะจึงจะสามารถออกตัวได้ต่อมาเป็นป้ายที่บอกว่าทางเราไม่ใช่ทางหลักค่ะ 1. ป้ายบอกว่าทางหลักคือถนนที่อยู่ด้านขวามือของเราค่ะ ในกรณีที่เจอทั้งสัญญาณไฟแล้วก็ทั้งป้ายบอกว่าทางหลักคือขวามือแบบนี้หากสัญญาณไฟยังทำงานอยู่นะคะให้ยึดสัญญาณไฟเป็นหลักนะคะ 2. ป้ายสีเหลืองและขีดคร่อมถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้แปลว่าเราหมดการเป็นทางหลักในแยกถัดไปค่ะ 3. ป้ายให้ทางค่ะจะขอขยายความต่อนะคะสำหรับป้ายนี้ในภาพถัดไปค่ะ 4. ป้ายหยุดเห็นป้ายนี้นะคะให้เราหยุดตรงเส้นทึบนะคะแล้วก็ให้ทางกับรถหลักไปก่อนเลยกรณีที่เราเห็นป้ายนี้แล้วเราก็ไม่เห็นรถผ่านมาทางหลักนะคะยังไงก็ต้องหยุดนะคะแล้วนับ1 2 3เมื่อไม่มีรถแล้วนะคะผ่านไปได้ค่ะ5ค่ะคือป้ายลูกศรนะคะจะเห็นได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเป็นทางรองเพราะว่าลูกศรในฝั่งเราเนี่ยเป็นสีแดงค่ะ ซึ่งถ้าเจอป้ายนี้ก็คือเราต้องหยุดให้ทางรถฝั่งทางหลักขับไปจนหมดก่อนจึงสามารถออกตัวได้ค่ะสุดท้ายค่ะก็คือป้ายที่เข้าสู่วงเวียนนะคะซึ่งจะขอขยายความในรูปถัดไปค่ะมาถึงตรงนี้นะคะก็ขออธิบายวิธีการขับเข้าวงเวียนค่ะจะเห็นได้ว่ารถสีดำเนี่ยกำลังจะเข้ามาในวงเวียนนะคะแล้วก็เราก็เห็นป้ายด้วยที่เป็นป้ายให้ทางค่ะก่อนถึงวงเวียนแปลว่าเราต้องให้ทางรถที่อยู่ในวงเวียนเนี่ย ไปก่อนนะคะแล้วจึงออกตัวตามทีหลังสำหรับถนนที่จะเข้าไปในวงเวียนจะเห็นได้ว่าเป็นถนนมี2เลนเราก็ต้องมาเลือกก่อนว่าก่อนจะเข้าวงเวียนเนี่ยเราจะเอารถของเราไปอยู่ที่เลนไหนคะวิธีการก็คือให้จินตนาการเส้นตรง180องศานะคะอย่างในตัวอย่างก็จะเป็นเส้นตรงสีส้มที่ให้ทำแบบนี้เพราะว่าวงเวียนในยุโรปเนี่ยบางทีจะมีทางออกมากกว่า4ช่องทางค่ะ คราวนี้ถ้าถนนที่เราจะไปเนี่ยอยู่ด้านขวาของเส้นส้มนะคะให้เราเข้าเลนขวาก็คือเลนหมายเลข1
ตีไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะแล้วก็วิ่งเลนนอกของวงเวียนซึ่งเป็นสีเทาอ่อนเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วเราก็เข้าแยกที่เราจะเข้าได้เลยนะคะแต่ถ้าถนนที่เราจะไปเนี่ยอยู่ด้านซ้ายของเส้นส้มนะคะให้ขับเลนซ้ายก็คือเลนหมายเลข2แล้วก็ขับตรงๆเข้าไปในวงเวียนเลนในซึ่งเป็นสีเทาเข้มนะคะในช่วงแรกจริงๆเนี่ยเราจะขับอยู่ในวงเวียนที่เลนนอกก็คือสีเทาอ่อนเนี่ยตลอดเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าจะสอบใบขับขี่ฝรั่งเศสก็ควรเลือกเลนเข้าวงเวียนที่ถูกต้องค่ะคราวนี้มาลองดูตัวอย่างค่ะว่าถ้าขับเข้าถนน A เนี่ยควรจะทำยังไงนะคะขั้นตอนก็คือก่อนเข้าวงเวียนนะคะเราอยู่ที่เลน1แล้วหลังจากนั้นก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะหลังจากนั้นก็เลี้ยวเข้าไปในวงเวียนนะคะอยู่เลนนอกแล้วก็เลี้ยวเข้าถนน A คราวนี้ก็ถ้าจะขับเข้าถนน B ขั้นตอนก็คือก่อนเข้าวงเวียนนะคะขับอยู่เลน1ไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวใดๆเลยค่ะเมื่อเข้าวงเวียนนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยรถคันหลังก็จะเข้าใจว่าเราจะเข้าถนน A แล้วก็เมื่อผ่านทางแยก A มาแล้วเราถึงจะเปิดไฟสัญญาณเลี้ยวขวานะคะแล้วก็เลี้ยวเข้าถนน B การที่เราให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาหลังจากที่ผ่านแยก A มาแล้วเนี่ยก็เป็นการให้สัญญาณแก่รถคันหลังว่าเราจะเข้าสู่ถนน B ถ้าขับเข้าถนน C ค่ะขั้นตอนก็คือก่อนเข้าวงเวียนเนี่ยให้ขับอยู่เลน2ค่ะโดยตีสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะเข้าวงเวียนแบบตรงๆไม่เข้าแบบเฉียงเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่รถที่ขับอยู่วงเวียนด้านนอกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนี้ไว้ตลอดนะคะจนผ่านทางแยก B ไปครึ่งหนึ่งก็ให้หันมองกระจกมองข้างกระจกขวาเพื่อเช็คว่าไม่มีรถค่ะเมื่อไม่มีรถแล้วก็ตีไฟขวาแล้วก็เข้าวงเวียนนะคะเลนนอกได้การที่เราตีไฟขวานะคะหลังจากผ่านช่องทางแยก B ไปแล้วเนี่ยก็เป็นการบอกคันหลังว่าเราจะเข้าถนน C นะคะแล้วเราก็เลี้ยวเข้าถนน C ได้เลยค่ะสุดท้ายก็คือการยูเทิร์นกลับมาที่ถนนดีค่ะขั้นตอนก็คือก่อนเข้าวงเวียนเนี่ยเราขับอยู่ที่เลน2เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะเข้าวงเวียนตรงๆไม่เข้าแบบเฉียงเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่รถที่ขับอยู่วงเวียนด้านนอก ตีไฟเลี้ยวซ้ายนี้ไว้นะคะตลอดจนกระทั่งผ่านทางแยก4ไปครึ่งหนึ่งก็ให้หันมองกระจกมองข้างกระจกขวาหลังเมื่อเช็คแล้วว่าไม่มีรถเราจะตีไฟขวาแล้วเข้าวงเวียนเลนนอกนะคะรถคันหลังก็จะทราบแล้วว่ารถของเรากำลังจะเลี้ยวเข้าถนนดีค่ะสำหรับ2กฎที่เหลือนะคะเพื่อไม่ให้วิดีโอยาวเกินไปขอเชิญติดตามชมได้ในเอพิโซด2ค่ะ